มาสู่วิธีการฝึกหาค่าความเชื่อมั่นนะครับโดยใช้ KR 20 กันต่อนะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยพาพวกเราคำนวณข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลพื้นฐานนะครับจากการที่เราได้แบบทดสอบกลับมาจากการที่เราเอาไป try out กับกลุ่มตัวอย่างนะครับของนักเรียนของเราเนี่ย30 คนนะครับจากข้อสอบทั้งหมด20ข้อด้วยกันนะครับแล้วก็ try out เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้พาพวกเราคำนวณหาผลรวมนะครับของแต่ละคนว่าได้คะแนนรวมเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้พวกเราทำไปเรียบร้อยแล้วก็หาค่าที่ตอบถูกนะครับในแต่ละข้อสัดส่วนของข้อที่ตอบถูกในแต่ละข้อสัดส่วนของข้อที่ตอบผิดในแต่ละข้อว่าสัดส่วนเท่าไหร่วิธีการหาสัดส่วนก็คืออย่างเช่นข้อตอบถูกนะครับก็คือเอาคนที่ตอบถูกหารด้วยจำนวนของคนที่ตอบทั้งหมดนะครับสัดส่วนของคนที่ตอบผิดก็คือคนที่ตอบผิดมีกี่คนหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดที่ตอบในข้อนั้นนะครับนั้นเราก็หามาเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆสูตรก็คือการหาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับส่วนค่า p คือค่าเฉลี่ยนะครับส่วนค่า q ก็คือเอา1มาลบกับค่าเฉลี่ยของ p ค่า p นะครับเราก็จะได้ค่าออกมาเป็นค่า q นะครับคราวที่แล้วเนี่ยได้พาพวกเราลองฝึกหานะครับความแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นจากสูตรเนี่ยมันมีค่าความแปรปรวนที่เราต้องหาก็คือค่า st กำลัง2นะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าสูตรนี้นานๆเราจะได้ใช้ทีเราไม่ค่อยได้ใช้กันบ่อยนักนะครับเดี๋ยวผมขยายนิดนึงเนาะเราจะได้เห็นนะครับเราต้องการจะหาค่าความแปรปรวนรวมของคะแนนทั้งหมดเนี่ยนะครับคะแนนรวมนะครับวิธีการคำนวณนะครับไปที่ฟังก์ชันไปกดที่ฟังก์ชันได้เลยนะครับแล้วเราหาความแปรปรวนนี่คือ variance นะครับเราอาจจะพิมพ์นะครับว่า ค่าความแปรปรวนสัญลักษณ์ก็จะเป็น var.s นะครับซึ่งเราใช้ไปเมื่อสักครู่เนี่ยใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นที่select function ให้เรานะครับเราก็สามารถกดเลือกได้เลยครับผมนะครับตรวจสอบเนาะว่าเราจะใช้ค่าความแปรปรวนจากเซลล์ไหนที่เราจะเอามาคำนวณนะครับก็คือ v2 นะครับจนถึง v31 นะครับถึง v31ขึ้นมาถูกต้องนะครับแล้วก็กดโอเคไปนะครับคราวที่แล้วก็ได้ค่าความแปรปรวนเท่ากับ 29.17 นะครับอันนี้คือค่าความแปรปรวนนะครับเราโน้ตไปหน่อยทำตัวหนาๆไว้ก็ได้ครับจะได้จำได้ว่านี่คือค่าความแปรปรวนสีแดงไว้นะครับ ค่าที่เราต้องมาคำนวณต่อครับก็คือถ้าดูตามสูตรของ KR 20 KR 21นะครับพวกเราถ้าดูเนาะเราก็จะเห็นว่าค่าที่เราต้องหาต่อก็คือซิกมาPI ซิกมา PQ นะครับซิกมา PQ ก็คือเอาค่า P คูณค่า Q แล้วก็เอาผลคูณเนี่ยมาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ได้เวลาเราหาก็คือเอาค่า P คูณค่า Q ที่เราคำนวณได้ในตารางนะครับจับคูณกันเลยนะครับวิธีการคูณไม่ยากเลยนะครับจำได้เนาะเวลาเราจะใช้สูตรก็ต้องกดเครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งนะครับแล้วก็ใช้ค่าที่เราจะคูณเนี่ยนะครับแล้วก็กดไปเราจะใช้ 0.2 คูณกับ 0.8 ก็คือ 0.2 แล้วก็หาดอกจันนะครับกดไปที่เซลล์นั้นครับ 0.8 ก็เป็นมี33อยากรู้คำตอบกด enter ครับเราก็จะได้ค่าที่คูณออกมานะครับโดยส่วนใหญ่เพื่อการคำนวณให้ตัวเลขดูไม่ได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็สะดวกในการคำนวณมักจะทำให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับดังนั้นเราก็เปลี่ยนให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับวิธีการก็คือดูตรงกลางของ Excel นะครับลูกศรชี้ไปทางซ้ายคือเพิ่มลูกศรชี้ไปทางขวาคือลดนะครับเพราะฉะนั้นเรากดลดนะครับให้เป็น2ตำแหน่งอยากรู้จากของคำตอบจากทุกข้อ P คูณ Q ได้เท่าไหร่นะครับเราก็ Copy สูตรนะครับเอาเมาส์เคอร์เซอร์มาวางไว้มุมขวาด้านล่างครับแล้วก็กดลากเลยกดยาวไปถึงข้อสุดท้ายนะครับข้อที่20นะครับเราก็ได้คำตอบมาหมดแล้วว่า PQ เท่ากับเท่าไหร่นะครับทีนี้สิ่งที่เขาต้องการซิกมา PQ ก็แปลว่าหาผลรวมนั่นเองนะครับเราก็หาผลรวมเลยครับกดผลรวมก็คือ sum นะครับเราไปที่ฟังก์ชันครับฟังก์ชันเนาะเราหาผลรวมก็ต้องกด sum นะครับเลือก sum โอเคเราจะเริ่มที่ B 34นะครับ B 34นะครับจนมาถึง U 34นะครับโอเค
ป๊อปอัพตัวนี้นะครับกรอบอันนี้ขึ้นมาก็เป็น B34 ถึง U34 ก็แปลว่าถูกต้องนะครับเรากดโอเคเลยครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลหมดแล้วนะครับจริงๆอยากจะบอกพวกเราก่อนว่าก่อนจะคำนวณอะไรเนี่ยนะครับพยายามลองเขียนสัญลักษณ์ที่เราจะมาใช้ในการแทนค่าในสูตรเนี่ยนะครับให้เรียบร้อยผมก็จะพยายามเขียนไว้ข้างๆแบบนี้ครับเพราะเรารู้ว่าในสูตรเนี่ยจะต้องมีค่า k มีค่า k ลบ1มีซิกมา p คูณ q มีการหาค่าความแปรปรวนนะครับเราก็จะพยายามกระจายเขียนไว้ให้ครบว่าเราต้องใช้สูตรตัวไหนบ้างนะครับk คืออะไรครับจำได้ไหมเอ่ย k คือจำนวนข้อนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีกี่ข้อครับเรามีอยู่20ข้อด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเขียนลงไปเลยครับ k คือ20นะครับ k ลบ1ก็คือ20ลบ1ก็เหลือ19อันนี้ง่ายๆไม่ยากเลยแต่สิ่งที่เราต้องหาเพิ่มครับในสูตรเขาต้องการให้หาค่า k หารด้วย k ลบ1เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา20ตั้งแล้วหารด้วย19นะครับสูตรก็ง่ายๆครับคือการคำนวณก็คือการหารนั่นเองเนาะก็เอา20ตั้งนะครับก็กดที่เซลล์20หารสแลชไว้นะครับหารตัวไหนหาร19โอเคเรียบร้อยกดโอเคได้เลยครับ enter ได้เลยครับผมโอเคนี่ก็คือเราก็จะได้ค่า k หาร k ลบ1ออกมานะครับขอเป็นทศนิยม2ตำแหน่งครับขอไปลดหน่อยโอเคได้ค่าเท่ากับ 1.05 นะครับเป็นค่า 1.05 ต่อไปครับ p คูณ q เรียบร้อยไหมเราได้ไหมซิกมา p คูณ q เราได้แล้วเราหาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีค่าเท่ากับ 4.64 ใช่ไหมครับ 4.64 เขียนไว้หน่อย 4.64 ค่าความแปรปรวนสีแดงเราหาไว้เรียบร้อยแล้ว 29.17 นะครับ29.17 นะครับจุดนะทำให้ถูกต้องนะครับ29.17 นะครับสิ่งที่เราต้องหาต่อคือซิกมา pq หารด้วย st กำลัง2นะครับลองดูซิเราจะเอาตัวไหนมาหารตัวไหนก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ 4.64 หารด้วย 29.17 เพราะฉะนั้นสูตรในการคำนวณเครื่องหมายเท่ากับนะครับเอาตัวบนนี้หารสแลชตัวล่างนะครับก็จะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย 0.15907 นะครับทำเป็นทศนิยม2ตำแหน่งครับผม2ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะมาหาในสูตรฝั่งขวามือเราจะเห็นว่าเราต้องหาค่า1ลบกับซิกมา pq หาร st กำลัง2นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็คือตั้งค่าเหมือนเดิมครับเครื่องหมายเท่ากับ1ลบกับตัวไหนก็คือ1ลบกับ 0.16 นะครับก็คือตัวนี้นะครับก็โอเคกด enter ได้เลยครับผมก็เท่ากับ 0.84 นะครับเพราะฉะนั้นต่อมาแล้วเราจะมาเริ่มคำนวณหาผมรู้สึกว่าเราได้ข้อมูลครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น kr 20จะมีค่าเท่ากับ k หารด้วย k ลบ1ซึ่งเราคำนวณมาได้เท่ากับ 1.05 1.05 นะครับแล้วก็ตัววงเล็บที่2ข้างหลังเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ1ลบกับซิกมา p q หารด้วยส่วนความแปรปรวนนะครับก็เท่ากับ 0.84 อันนี้ก็จะเป็น 0.84 นะครับเราก็เอา2ตัวนี้จับคูณกันนะครับตามสูตรเลยก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ 1.05 คูณกับ 0.84 นะครับได้ค่าเท่าไหร่เอ่ยคำตอบที่ออกมาคือ 0.88 ดูด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยนะครับค่าความเชื่อมั่นสูงแน่ๆครับเรามาดูเทียบกับเกณฑ์ครับเกณฑ์บอกว่า 0.80 ถึง 1.00 เนี่ยมีความเชื่อมั่นสูงมีความเชื่อมั่นน่าเชื่อถือได้นะครับแสดงว่าเราเอาไปใช้ได้งั้นแปลว่า 0.88 มีความเชื่อมั่นสูงเอาไปใช้ได้ข้อสอบฉบับนี้ครับผม